เนี่ยหายจะกลับบ้านแล้วจ้าสนุกกันไหมเจอพายุนี่ไปแล้วกระเป๋าแม่อยู่หรือเปล่าอยู่ตะกร้าโอ้ยตรงนี้ก็พังเลยนี่เปิดไฟแล้วนะแรงมากเลยพายุนี่เรามาเก็บตกแถวนี้เรามาหาเก็บตกเต็นท์พังหมดเลยขยะลง